วันนี้วันเกิดลูกสาวเราค่ะอายุ32แล้วนะยังไม่มีแฟนเลยซื้อมาสักพักแล้วอะแต่ไม่รู้จะให้ใครก็เลยมาให้คุณคิดถึงฉันบ้างสิจะได้รีบกลับบ้านฉันพูดไปเพราะว่าฉันเมาห้ามชอบผมเด็ดขาดทำไมอยู่ดีก็หายไปไม่บอกเลยสักคำหรือป่วยจนใกล้ตายจนต้องทิ้งพี่ไปถ้าเป็นอย่างนั้นพี่จะยกโทษให้